ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Coriander Farm Touch of Nature ค่ะขอต้อนรับคุณแม่สวยๆทุกท่านนะคะแล้วก็น้องๆน่ารักทุกท่านเลยค่ะดวงหวังว่าสินค้า Coriander Farm ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะขอต้อนรับนะคะดรเจโฮมเวลโตเดอร์มุยยัดนะคะ Le problème que vous soulevez, c'est un problème effectivement très important. เมืองไทยเป็นเมืองร้อนมากค่ะถ้าจะอาบน้ำวันละครั้งเนี่ยค่ะมันจะพอหรือเปล่าคะอย่างแนะนำว่าไม่ควรจะอาบบ่อยๆมันจะล้างความมันแล้วก็พอผิวแห้งเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นผื่นหรือว่าเป็นสิวได้อีกทีหนึ่งค่ะยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะมิสคาบูซีนะคะเดเบนูค่ะเป็น Marketing Director ของ Coriander Farm Et aussi pour nous les femmes et pour ตอนนี้ค่ะก็จะมาถึงอีกช่วงหนึ่งนะคะจะได้รับฟังประสบการณ์นะคะจากคุณแม่สาวสวยของเราทั้ง3ท่านนะคะทาง Coriander Farm นะคะยังมีความพิเศษ1เรื่องนะคะด้วยการสาธิต Baby Massage นะคะเขาสำคัญที่สุดสำหรับเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยสำหรับเขาแล้วก็สำหรับตัวเราด้วยมีธรรมชาติเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้มันไม่มีสารระคายเคืองมันไม่มีสารตกค้างไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะเราก็อุ่นใจว่ามันต้องดีกับลูกเราจริงได้ยินแล้วก็เห็น presentation ถึงที่มาที่ไปแล้วก็กระบวนการผลิตของเขาก็บอกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าของเขาเนี่ยเขาบอกว่า hand pick นะดอกไม้เนี่ยเด็ดจากมือเลยแล้วก็อันเนี้ยเด็ดจริง We are very proud to do natural cosmetics for sensitive skin and we have the hypoallergenic natural formulas for the skin of the baby. It's a very sensitive skin of the baby and so we hope it will be a very great success.